ในขณะที่ทางด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียครับได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่บันทึกโดยโดรนสอดแนมที่บินระดับสูงนะครับเผยให้เห็นภาพทั้งก่อนและระหว่างหลังการโจมตีเครื่องบินสนับสนุนทางอากาศของยูเครนที่สนามบินโดกินเซโวใกล้เมืองคริวิริกนะครับในแคว้นดิโปรเปตอฟจนเสียหายนะครับถ้อยแถลงไม่ได้ชี้ชัดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่11มิถุนายนกระทรวงกลาโหมระบุว่ากองทัพรัสเซียทำลายเครื่องบินรบซู27และซู25ที่ฐานทัพอากาศของยูเครนในช่วง24ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ครับนี่คือที่คลิปนั้นถูกบันทึกด้วยโดรนนะครับการโจมตีมีขึ้นในขณะที่ยูเครนนั้นเตรียมการรับมอบเครื่องบิน F-16 ที่ออกแบบโดยสหรัฐจากกลุ่มนาโต้นะครับที่ขณะที่มีเบลเยียมเดนมาร์กนอร์เวย์และเนเธอร์แลนด์คาดหมายว่าจะมีการบริจาคเครื่องบิน F-16 เนี่ยครับให้กับยูเครนหลายลำเซอร์เกย์โกรบูครอฟผู้บัญชาการกองทัพอากาศยูเครนให้สัมภาษณ์นะครับว่ายูเครนนั้นมีความตั้งใจส่งเครื่องบินรบ F-16 บางลำกลับไปประจำการในฐานทัพต่างชาติเนื่องจากยูเครนนั้นไม่มีนักบินเพียงพอที่จะใช้งานมันดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องส่งเครื่องบินอะไหล่กลับไปประจำการในชาติสมาชิกนาโต้ในขณะที่อังเรคาตาโปลอฟประธานคณะกรรมการกลาโหมของสภาดูมาของรัสเซียนั้นก็ออกมาเตือนนะครับว่าฐานทัพใดๆก็ตามที่ให้ประจำการเครื่องบินรบ F-16 ของยูเครนสำหรับภารกิจสู้รบจะถูกมองว่าเป็นเป้าหมายที่ชอบทำทางทหารของรัสเซียโดยไม่พิจารณาว่ามันอยู่ในประเทศใดครับก่อนการที่จะมีการประชุมสันติภาพที่จะเกิดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเราจะเห็นว่าผู้นำของยูเครนนั้นพยายามที่จะเดินทางไปพูดคุยกับหลายประเทศและก็ต้องการเรียกร้องถึงเรื่องของจุดยืนของยูเครนโดยเฉพาะการที่ให้ชาติตะวันตกนั้นส่งมอบความช่วยเหลือให้กับยูเครนอย่างล่าสุดนี้เนี่ยเดินทางไปปราศัยต่อรัฐสภาเยอรมนีนะคะแล้วก็บางช่วงบางตอนเนี่ยที่เซเลนสกี้ได้ลุกขึ้นมาพูดนั้นปรากฏว่ามันสะท้อนบางอย่างค่ะเพราะว่าสสจากพรรคขวาจัด AFD แล้วก็พรรคซ้ายจัดBSW ของเยอรมนีนั้นต่างพร้อมใจบอยคอตไม่ร่วมฟังคำแถลงของเซเลนสกี้นะคะซึ่งประเด็นเรื่องนี้ทางด้านของกลุ่มผู้ก่อตั้งพรรค AFD เนี่ยออกมาชี้แจงว่าเขาไม่ต้องการที่จะฟังผู้ปราศัยซึ่งแต่งชุดลายพรางทหารเข้าไปในสภาวันนี้ยูเครนไม่ต้องการผู้นำที่เป็นผู้นำสงครามแต่ว่าจำเป็นต้องได้ผู้นำหรือว่าประธานาธิบดีที่ดูแลเรื่องของเสรีภาพแล้วก็พร้อมที่จะมีการเจรจาขณะที่วลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ค่ะได้มีการเอ่ยว่าจุดยืนของทั้งสองพรรคนั้นวันนี้ไม่ใช่เป็นการก่อภัยคุกคามแค่เฉพาะยูเครนเท่านั้นแต่ว่าทางด้านของเซเลนสกี้เนี่ยมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันจะเป็นอันตรายต่อทางด้านของฝั่งยุโรปเองขณะที่ทางด้านของกลุ่มพรรคทั้งสองพรรคนี้นะคะแม้ว่าเราจะเห็นว่าจุดยืนเนี่ยจะมีการชัดเจนว่ามีความกังวลเรื่องของชาติตะวันตกที่ให้ความช่วยเหลือของยูเครนแต่วันนี้ไม่ใช่แค่เยอรมนีเท่านั้นยังมีอีกหลายประเทศที่ลุกขึ้นมาแล้วก็กังวลใจถึงเรื่องนี้ค่ะครับก็คือทางด้านเซเลนสกี้นั้นเนี่ยก็เข้าไปปราศัยในรัฐสภาบุนเดสทากหรือว่ารัฐสภาของเยอรมนีปรากฏว่าฝ่ายค้านนั้นเนี่ยไม่เข้าฟังนะฮะบอกว่าไม่อยากไปฟังเรื่องโกหกไม่อยากไปฟังคนที่มีแต่ขอนะขอไม่รู้จักพอแล้วก็ออกมาบอกเนี่ยนะว่ายูเครนนั้นต้องการผู้นำคนใหม่ไม่ใช่ผู้นำที่ต้องการสู้รบแต่ต้องการผู้นำที่เจรจาสันติภาพนะครับในขณะที่ทางด้านบริส พิสโตริอุสนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีนะครับคุณผู้ชมครับได้มีการทำข้อเสนอเกี่ยวกับการรับราชการทหารนะครับชุดใหม่ขึ้นมาโดยทางด้านบริส พิสโตริอุสนั้นบอกว่าตอนนี้เนี่ยเยอรมนีนั้นต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าในอีก5ปีข้างหน้าเยอรมนีนั้นจะต้องเตรียมพร้อมในการทำสงครามเพราะเขาเชื่อว่ามันจะเกิดสงครามใหญ่ขึ้นมาดังนั้นในการเตรียมพร้อมนี้จะทำอย่างไรทางด้านในส่วนของบริส พิสโตริอุสนั้นก็เลยบอกว่าเขาเสนอเนี่ยครับว่าหลังจากนี้เนี่ยผู้ชายของเยอรมนีเนี่ยครับอายุ18ปีทุกคนเนี่ยครับเมื่ออายุครบ18ปีเนี่ยจะต้องใบกรอกใบสมัครใบหนึ่งใบนี้เนี่ยจะเป็นกรอกประวัติของตัวเองทั้งหมดเลยนะครับชื่ออะไรนามสกุลอะไรบ้านอยู่ที่ไหนสมรรถภาพร่างกายเป็นอย่างไรและนะครับมีความต้องการอยากเป็นทหารหรือไม่นะผู้ชายเนี่ยจะถูกกรอกทุกคนกรอกเอาไปเพื่ออะไรเขาก็จะไปคัดว่านะครับมีใครบ้างที่อยากเป็นทหารก็จะเอาคนเหล่านี้แหละมาเป็นทหารมาฝึกทหาร6 เดือนนะครับอย่างน้อย6 เดือนสูงสุดเนี่ย17 เดือนเอามาฝึกทหารไว้เตรียมเอาไว้เขาบอกว่าปีแรกนั้นเนี่ยนะครับต้องการทหารเนี่ย5,000 นายนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยครับจะมีทหารในที่สุดเนี่ย200,000 นายด้วยกันถามว่าผู้หญิงต้องทำไหมผู้หญิงใครอยากจะสมัครก็ได้แต่ผู้หญิงไม่บังคับว่าต้องกรอกแต่ผู้ชายทุกคนเมื่ออายุครบ18 ปีเนี่ยต้องกรอกใบนี้ทีนี้บริส พิสโตริอุสเนี่ยบอกว่านักข่าวก็ถามว่ากรอกแล้วถ้ามันมีคนไปเป็นทหารไม่ถึงยอดที่กำหนดเอาไว้คือ200,000 คนล่ะต้องทำอย่างไรบริส พิสโตริอุสบอกว่าเรามีนะเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือเราจะบังคับเกณฑ์ครับ
อืมคือให้สมัครใจก่อนให้สมัครใจก่อน ถ้าสมัครใจไม่ครบเดี๋ยวเราจะบังคับการเกณฑ์ทหารครับเยอรมนีนั้นจะกลับมาบังคับการเกณฑ์ทหารอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็บอกว่าเยอรมนีนั้นเนี่ยใช้ระบบเนี่ยนะครับในเรื่องของการสมัครเนี่ยครับเป็นทหารกันมาโดยตลอดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยครับบอกว่าเยอรมนีนั้นจะต้องพร้อมทำสงครามในปี 2029 เพราะเยอรมนีไม่เชื่อว่ารัสเซียนั้นจะหยุดอยู่แค่ชายแดนยูเครนดังนั้นตอนนี้การเงินอาวุธและบุคลากรถือเป็นหัวใจสำคัญของการปรับปรุงสถานะกองทัพซึ่งในกรณีฉุกเฉินเยอรมนีนั้นต้องการทั้งผู้หญิงและผู้ชายในแนวป้องกันเพื่อที่จะออกไปสู้รบป้องกันประเทศได้นี่คือสิ่งที่บริส พิสโตริอุสนั้นเนี่ยกำลังดำเนินการเสนอนะครับต่อรัฐสภาเพื่อกลับมาสู่เรื่องของการให้คนนั้นกลับมาเป็นทหารอีกครั้งหนึ่งครับพาคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางการของสหรัฐอเมริกานั้นได้เพิ่มมาตรการคว่ำบาตรเนี่ยไปที่รัสเซียแล้วก็ทางด้านของผู้นำสหรัฐอย่างโจไบเดนเดินทางไปประชุมนะคะสำหรับการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่ม G7 ซึ่งในประเด็นหลักบางช่วงบางตอนเนี่ยเขาต้องการที่จะเพิ่มความช่วยเหลือให้กับยูเครนแล้วก็หาทางลดเครื่องจักรสงครามของรัสเซียปรากฏว่าทางด้านของกระทรวงการคลังสหรัฐค่ะออกแถลงการว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกามีการขยายมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียให้กว้างขึ้นอีกแล้วก็ประเด็นเรื่องนี้เนี่ยมุ่งหมายไปที่บริษัทในประเทศจีนซึ่งขายเซมิคอนดักเตอร์ให้กับรัสเซียเป็นการลดทอนอุปกรณ์ของกองทัพรัสเซียที่จะถูกนำไปใช้กับปฏิบัติการที่เกิดขึ้นที่ยูเครนซึ่งกระทรวงการคลังของสหรัฐเนี่ยเขามองว่าหนึ่งในวิธีในการตัดกำลังของรัสเซียก็คือเพิ่มการคว่ำบาตรมากขึ้นให้กับสถาบันการเงินต่างชาติที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในยามที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วก็มีการบอกด้วยว่ารัสเซียเนี่ยจะมีการสูญเสียเรื่องของการเข้าถึงระบบการเงินสหรัฐถ้ายังไม่ยุติการปฏิบัติการที่ยูเครนค่ะครับในขณะที่รัสเซียนะครับเมื่อถูกดำเนินการลักษณะแบบนี้ล่าสุดนั้นปรากฏว่าตลาดหลักทรัพย์รัสเซียนั้นเนี่ยครับได้มีการประกาศออกมาจะไม่มีการซื้อขายเงินดอลลาร์สหรัฐและเงินยูโรเริ่มต้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ13 มิถุนายนเป็นต้นไปโดยตลาดแลกเปลี่ยนรัสเซียนั้นจะซื้อขายสกุลเงินและโลหะมีค่าผ่านตราสารที่มีอยู่ทั้งหมดยกเว้นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและสกุลเงินยูโรนะครับขณะที่เครื่องมือการเงินอื่นๆทั้งหมดยังคงใช้งานได้ตลาดอนุพันธ์นั้นยังไม่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวโดยการค้ายังคงดำเนินการไปตามปกติทั้งนี้กลุ่มแลกเปลี่ยนรัสเซียนั้นเนี่ยมีเครื่องมือที่จำเป็นทั้งหมดเพื่อให้แน่ใจว่าการซื้อขายท่ามกลางความผันผวนที่เพิ่มขึ้นนั้นยังคงดำเนินการต่อไปนะครับสิ่งที่รัสเซียทำนั้นเนี่ยก็คือเพื่อเป็นการตอบโต้จากกรณีที่สหรัฐอเมริกานั้นเพิ่มอีก300รายชื่อบุคคลและบริษัทที่ต้องสงสัยที่จะทำให้รัสเซียสามารถหลบเลี่ยงการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกได้นะครับทางด้านเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐก็บอกว่ารัสเซียเนี่ยได้เปลี่ยนผ่านเข้าสู่เศรษฐกิจสงครามอย่างสมบูรณ์และตอนนี้รัสเซียจะต้องถูกโดดเดี่ยวอย่างลึกซึ้งจากระบบการเงินระหว่างประเทศและสหรัฐนั้นกำลังเพิ่มความเสี่ยงสำหรับสถาบันการเงินที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสงครามของรัสเซียและขจัดเส้นทางการหลีกเลี่ยงลดความสามารถของรัสเซียในการได้รับประโยชน์จากการเข้าถึงเทคโนโลยีอุปกรณ์ซอฟต์แวร์และบริการไอทีจากต่างประเทศนะครับแม้ว่าการคว่ำบาตรนั้นจะไม่ได้หยุดการไหลเวียนของสินค้าแต่ว่าเป้าหมายคือการทำให้รัสเซียนั้นพบกับอุปสรรคในการจัดหาเทคโนโลยีสำคัญจากทั้งจีนและก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รวมถึงทูเคียด้วยซึ่งมาตรการดังกล่าวนั้นมีเป้าหมายเนี่ยครับว่ามูลค่าการค้ากว่า100ล้านดอลลาร์สหรัฐระหว่างรัสเซียกับซัพพลายเออร์เพื่อการทำสงครามก็มีทั้ง7บริษัทในจีนฮ่องกงตกเป็นเป้าหมายเนื่องจากว่าขนส่งวัสดุมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐไปยังรัสเซียรวมถึงสิ่งของที่อาจใช้ในระบบอาวุธของรัสเซียด้วยเบนจามินฮิวเกนสต็อกนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสจากโรงเรียนเศรษฐศาสตร์ในยูเครนก็มองว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเป็นการส่งข้อความที่สหรัฐนั้นเนี่ยจะดำเนินการเนี่ยครับเพิ่มแรงกดดันต่อรัฐบาลจีนและสหรัฐบอกว่าการนำเข้าจากประเทศจีนมีความสำคัญต่อรัสเซียเนื่องจากจีนนั้นเป็นผู้ผลิตส่วนประกอบที่สำคัญบริษัทจีนยังทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการขายและจัดส่งส่วนประกอบจากตะวันตกไปยังรัสเซียนั่นเองครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ